เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะกองทัพเรือตอนนี้ก็ต้องออกมาขอโทษประชาชนขอโทษญาติคนไทยญาติบุคลากรของกองทัพเรือนาวิกที่ลงไปในเรือแล้วปรากฏเสื้อชูชีพไม่มีไม่พอการช่วยเหลือล่าช้านะเห็นความสำคัญของชีวิตทหารน้อยไปหรือเปล่าตอนนี้ก็โดนด่าทั้งผู้บัญชาการทั้งใครต่อใครนะรวมถึงพลเอกประยุทธ์นายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ช่วยเหลือบุคลากรอย่างไรบ้างเพราะพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ทำอะไรบ้างหรือสั่งการอย่างเดียวลงไปดูเขาบ้างไหมไปดูที่เกิดเหตุไปร่วมงานศพช่วยเหลืออะไรยังไงไหมพลเอกประยุทธ์ควรจะต้องออกมาแสดงความชอบอย่างไรเสียใจขอโทษผู้บัญชาการทหารเรือต้องลาออกไหมเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอัปยศอดสูอยู่แล้วก็ทำให้เห็นว่าทำไมให้ความสำคัญกับชีวิตคนมันน้อยเปล่าพูดคำจาเหมือนพูดทำนองว่านะชูชีพไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าแม้มีเสื้อชูชีพก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอดก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใส่เสื้อชูชีพก็ได้ไม่เป็นไรก็ยังรอดมาตั้ง10 กว่าคนนะใส่เสื้อชูชีพก็อาจจะไม่รอดก็ได้อะไรต่างๆเหล่านี้มันกระทบกระเทือนนะก็เท่ากับว่ากองทัพเรือนั้นมีปัญหาด้านการสื่อสารหรือการให้สัมภาษณ์ต้องไปคิดหนักนะเพราะว่าประชาชนต้องการความจริงถ้าทำผิดจริงกองทัพเรือก็ต้องรับผิดชอบออกมาขอโทษประชาชนลงโทษตัวเองหรือลาออกหรืออะไรว่าพลเอกประยุทธ์นายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็ต้องรับผิดชอบนะพี่น้องว่าพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบไหมเป็นนายกด้วยรัฐมนตรีกลาโหมต้องรับผิดชอบอะไรบ้างนะเนี่ยเสื้อชูชีพไม่พอนะการช่วยเหลือล่าช้าคาดการผิดนะพายุมาตั้ง 4-5 เมตรเรือเอาไม่ไหวจะไปอ้างว่าเรือเก่าเหตุสุดวิสัยได้ไหมเหตุสุดวิสัยหมายถึงได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแล้วคดีนี้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรหรือเปล่าเอาคนลงไปเพิ่มอีก30 นายตามข่าวนะได้มีการเบิกเสื้อชูชีพไหมถ้าเอาคนลงไปเกินกว่าเสื้อชูชีพเกินกว่าการรับน้ำหนักนะไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าลมฟ้าอากาศเป็นไงมันก็ประมาทตั้งแต่เริ่มต้นเพราะนั้นต้องออกมารับผิดชอบนะด้วยการลาออกหรือว่าอะไรยังไงก็ว่าไปตามสะดวกสบายนะครับนะทุกคนต้องการความจริงต้องการว่าคุณจะช่วยเหลือยังไงแสดงความเสียใจยังไงเราไปดูหนังเกาหลีนะไปดูหนังหลังหนังญี่ปุ่นนะครับเนี่ยเรือจมเรืออะไรต่างๆเครื่องบินตกเขาก็ต้องแสดงความรับผิดชอบขอโทษนะไม่ต้องออกมาแก้ตัวแล้วก็ไปแบบน้ำขุ่นๆเหมือนไม่อยากรับผิดชอบนะประเทศเราให้ความสำคัญกับชีวิตคนมากน้อยเพียงไรโดยเฉพาะทหารควรจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารหรือไม่นะเงินมีทำไมไม่ซื้อเสื้อชูชีพนะเรือเก่าสภาพไม่ไหวสุดโทรมทำไมยังใช้อยู่นะรับคนลงไปอีก30 คนเนี่ยรู้ไหมมันเกินความจำเป็นเกินน้ำหนักเกินอะไรต่างห่วงใยชีวิตทหารบ้างไหมหรือเห็นว่าเป็นแค่ทหารเกณฑ์หรือทหารชั้นผู้น้อยสิ่งเหล่านี้สังคมตั้งคำถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีกลาโหมต้องรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับนี่คือประเทศไทยนะครับเห็นชีวิตคนบ้างเห็นหัวคนบ้างนะครับอันนี้เรื่องแรกนะครับที่เรามาแสดงความคิดเห็นกันนะพูดว่าใส่ชูชีพก็ใช่ว่าจะรอดพูดมาจากส่วนไหนนะนายกต้องรับผิดชอบทุจริตคอร์รัปชันกันหรือเปล่าเงินซื้อเสื้อยังไม่มีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งขอให้ทุกท่านที่ต้องเสียชีวิตไปนะครับไปถูกพบที่ดีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับแจ้งข่าวสารกันนะครับวันนี้นะว่ากันไปนะครับนะผู้บังคับบัญชาก็ต้องรับผิดชอบงานนี้นะจะไปปัดอะไรยังไงนะนายกเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมต้องรับผิดชอบไหมนะหรือว่าไม่เกี่ยวกับกูเป็นนายกกูเป็นรัฐมนตรีไม่ต้องรับผิดชอบอะไรลอยตัวเป็นเรื่องของใต้บังคับบัญชาอย่างนั้นหรือครับนะครับนะก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะอันนี้ก็นะ
ชีวิตคนมันสำคัญนะครับนี่คือเรื่องที่สองต้องมีคนรับผิดชอบนะครับต่อไปนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ต่อคุณอาร์ตเขาไปสัมภาษณ์ท่านพลเรือเอกปกครองโฆษกกองทัพเรือไปดูที่เขาพูดว่าไงนะให้สัมภาษณ์ว่าไงนะทุกคนต้องมีอัตราเสื้อชูชีพเนี่ยไม่ใช่มีแค่กำลังพลเรือคนที่จะมีมากกว่านะครับซึ่งเป็นชูชีพสำรองนะครับซึ่งทางเรือเราพวกนี้ต้องเตรียมการไว้ครับเพราะกรณีที่เราออกลาดตระเวนไปเนี่ยเราไปพบประสบภัยไม่ว่าจากเรือประมงหรือเรือสินค้าต่างๆนะครับซึ่งชูชีพตัวนี้แหละครับเราจะใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหล่านั้นครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีประจำเรืออยู่สมมตินะครับเป็นตัวเลขกลมๆที่100 คนครับไม่ใช่ว่าเราจะมีเสื้อชูชีพแค่100 ตัวนะครับจะต้องมีเท่าไหร่นะครับเราจะต้องมีอย่างน้อยคือเตรียมการเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เราอาจจะเจอถ้าเขาประสบภัยอยู่ในทะเลนะครับเสื้อชูชีพตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่จะโยนพูดง่ายคือช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยต้องเรียนตรงผมไม่กล้าให้ข้อมูลนะครับว่าเสื้อชูชีพเพียงพอหรือไม่นะครับแต่ถ้าตามหลักการและของเรือทุกลำจะมีเสื้อชูชีพมากกว่าจำนวนกำลังพลที่อยู่ในเรืออยู่แล้วครับท่านโฆษกครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบที่ท่านโฆษกบอกเมื่อสักครู่เนี่ยสมมุติว่าถ้าเป็นไปตามหลักการเรือลำนี้จะต้องมีเสื้อชูชีพมากกว่า106 คนถูกไหมถ้าเป็นตามหลักการถ้าตามหลักการใช่ครับเดี๋ยวนี้ผมยืนยันครับแต่เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปว่ามันเกินกว่า106 คนหรือไม่อันหนึ่งคือครบหรือไม่ถูกก่อนนะแล้วเกินกว่า106หรือเปล่าใช่ไหมครับใช่ครับถ้าในกองทัพเรือเองเนี่ยก็ดำเนินการคู่ขนานแล้วนะครับก็คือนอกจากภารกิจในการลาดตระเวนแล้วเนี่ยเราก็ได้เตรียมการเรื่องพวกนี้เพราะว่าภารกิจในสำคัญคือภารกิจในการที่จะต้องกู้เรือสุโขทัยขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้เราจะปล่อยให้ช้าแบบนี้ได้เนื่องจากว่าเรือสุโขทัยเนี่ยนอกจากตัวเรือที่เขาจมไปแล้วเนี่ยอีกหนึ่งที่อันตรายคือน้ำมันซึ่งอยู่ในเรือสุโขทัยเนี่ยเรามีความกังวลว่ากลัวว่ามันจะรั่วไหลลงมาครับตรงนั้นอาจจะเป็นมลพิษทางทะเลอีกอย่างหนึ่งครับต้องเรียกดำเนินการแก้ไขครับท่านโฆษกครับผมขออีกเรื่องนึงนะครับกำลังพลทั้งหมด106 นายเนี่ยเป็นนายทหารเป็นพลทหารสักเท่าไหร่เป็นข้าราชการที่รับราชการอยู่แล้วสักเท่าไหร่ฮะท่านโฆษกครับคือที่ผมทราบเนี่ยนะครับเรือไปคราวนี้หนึ่งเป็นกำลังพลของเรือสุโขทัยเองนะครับส่วนที่2เนี่ยเป็นกำลังพลจากศูนย์บัญชาการนาวิกโยธินนะครับแล้วก็ส่วนที่3เนี่ยเป็นกำลังพลจากศูนย์บัญชาการต่อสู้อากาศยานและเรือสามฝั่งนะครับเนื่องจากว่าภารกิจเนี่ยนอกจากในการลาดตระเวนแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าในวันที่19เนี่ยครับขอบคุณเสียงสัมภาษณ์คุณนัทนะจากช่อง PPTV นะครับชัดเจนนะครับต้องมีเสื้อชูชีพเกินจำนวนคนอันนี้คือแต่ในคดีนี้ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีการจมแล้วก็มีลูกเรือตายเนี่ยนะอันนี้เขาเรียกว่าจำนวนคนเกินกว่าล่มชูชีพนะมันกลับกันเลยตรงกันข้ามนะเพราะนั้นประมาท 100% นะครับนะมันชัดเจนเนี่ยต้องแสดงความรับผิดชอบโดยการขอโทษประชาชนขอโทษญาติคนตายขอโทษลูกเรือเนี่ยคุณอาร์ตเอกรัตน์ช่อง PPTV สัมภาษณ์มาเนี่ยต้องขอบคุณเสียงสัมภาษณ์เลยขออนุญาตเอามาประกอบนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันชัดเจนเลยนะดิ้นไม่ไหวแล้วนะครับพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นชีวิตของทุกคนมีคุณค่าการกระทำแบบประมาทนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับกองทัพเรือในเรื่องนี้ก็ดูต่อไปว่าใครจะต้องรับผิดชอบไหมนะหรือว่าแค่ออกมาขอโทษเสียใจจบแล้วพลเอกประยุทธ์รัฐมนตรีกลาโหมว่าไงครับเพราะว่าท่านเป็นนายกด้วยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมจะต้องรับผิดชอบอะไรไหมหรือว่าเสียใจไม่อยากให้เกิดขึ้นตั้งกรรมการสอบสวนไปแค่นั้นหรือจะต้องแสดงความรับผิดชอบไหมถ้าเป็นเกาหลีญี่ปุ่นป่านนี้นายกที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็ต้องลาออกในการทหารเรือก็น่าจะลาออกถ้าเป็นเกาหลีนะก็อยากให้นายกซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับและผู้จัดการทหารเรืออะไรต่างเนี่ยไปดูหนังเกาหลีบ้างดูหนังญี่ปุ่นบ้างเวลามันมีอะไรเกิดความเสียหายขึ้นมานะเขาก็จะมาขอโทษประชาชนและก็ลาออกนะแต่บ้านเราก็คงจะไม่มีอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องแรกนะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสำคัญความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับคนตายจำนวนมาก
ต้องออกมารับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบนะครับนะอันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องแล้วนะครับเรื่องต่อไปนะเรื่องที่สองนะครับอันนี้จบไปแล้วหนึ่งเรื่องนะครับนะฮะเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่อง